วันนี้กิจกรรมของเราแน่นเอียดจริงๆนะคะตั้งแต่8 โมงเช้านะคะกิจกรรมอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายการเขียนกฎหมายพ.ศ. 2538และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2555เพื่อให้กิจกรรมในวันนี้คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอคลองใหญ่จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมให้ความรู้กิจกรรมอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายการเขียนโครงการให้ความรู้ให้แก่สตรีอำเภอคลองใหญ่ของการเชิญค่ะคลองใหญ่นะครับหัวหน้าส่วนราชการที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็กลุ่มพลังสตรีอำเภอคลองใหญ่ทุกท่านครับในนี้เขาเขียนว่าให้ผมพูดว่าผมรู้สึกบุตรและครอบครัวนะครับการดูแลบ้านนะครับเมื่อสังคมพัฒนามากลูกหลานจริงๆที่จะออกมาสู่สังคมหรือหลังบ้านจริงๆที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรงคือคลองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมคลองใหญ่งานกลุ่มสตรีต่างๆนะครับหรือว่างานประกวดก็ต้องยอมรับนะครับก็กลับมาขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับดังๆเลยนะครับอยากมีแบบนี้อีกไหมครับเวลาที่อำนวยนะครับเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมันอยากเป็นกฎหมายในประเทศไทยซึ่งบังคับภายในประเทศไทยนะครับกฎหมายที่ใช้และผู้ใช้แล้วก็มีศูนย์นะครับทางรัฐมนตรีก็ไทย250ก็มีบางอย่างร้ายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมาตรา27บอกว่า